สวัสดีค่ะแล้วมาตอนที่ดอกเบญจมาศ EP ที่3เลยนะคะ หลังจากที่เราได้ถักดอกรอบตัว ถ้าตามแบบอก38ถึง40เราถักอยู่ที่10ดอกนะคะ เราแบ่งด้านหน้า5ดอก ด้านหลัง5ดอก ทั้งหมดเป็น10ดอก ในคลิปนี้เราจะถักตรงขึ้นตรงหัวไหล่นะคะ เสื้อนี่เราจะถักเป็นเสื้อแขนกุดนะคะเพื่อนๆในลักษณะ5ดอกของเรานี้ ถ้าเราจะติดตรงช่วงหัวไหล่ตรงนี้คอเราก็จะกว้างใช่ไหมคะ ฉะนั้นเราจะพับงานตรงนี้ค่ะ นี่คือดอกแรกที่เรามาร์กไว้ เราพับงานแบบนี้ แล้วก็ดอกตรงดอกสลับกัน ดอกด้านข้างมันจะเป็นเหมือนพับครึ่งเห็นไหมคะ คือเราจะติดตรงหัวไหล่ตรงช่วงนี้นะคะ2ดอกขึ้นไป เราจะถักตามแบบเลยนะคะ เราจะถักเป็นเสื้อแขนกุดนะคะ หรือในอนาคตถ้าเราเบื่อเราสามารถต่อเป็นแขนก็ได้นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดถัก8ดอกรอบตัวนะคะสมมุติเมื่อกี้เพื่อนๆถัก8ดอกรอบตัวลักษณะนี้นะคะก็วางแบบนี้ได้เลยก็คือต่อตรงหัวไหล่ช่วงนี้เราก็จะได้ช่องคอพอดีนะคะตามแบบที่แปะไว้เลยค่ะในคลิปนี้ค่ะอย่างที่บอกเราจะเริ่มถักตรงช่วงขึ้นไปตรงหัวไหล่นะคะเราก็จะพับงานดอกแรกแบบนี้นะคะเราจะต่อขึ้นตรงช่วงหัวไหล่นะคะเราจะต่อดอกนี้ค่ะอันนี้คือดอกริมที่ว่าเป็นเหมือนพับครึ่งนี่เราจะใช้ดอกนี้นะคะซ้ายขวาฉะนั้นช่องคอก็คือช่วงนี้ค่ะก็จะประมาณคืบนิดๆนะคะช่องคอของเราก็จะพอดีนั่นเองเราจะต่อขึ้นด้านนี้ก่อนนะคะก่อนอื่นหมุนงานค่ะหมุนงานเราจะต่อจุดนี้กับจุดนี้นะคะขึ้นมาเป็นช่วงหัวไหล่เราถักงานออกมา2มุมเต็มพอมุมที่3ถึงตุ่มที่4เราก็จะถักโซน1แล้วเอาไปเชื่อมกับจุดนี้นะคะวิธีเชื่อมเหมือนกันที่เคยสอนมานะคะอันนี้ตุ่มที่3แล้วทีนี้พอตุ่มที่4โซน1ค่ะเราก็เชื่อมจุดนี้ค่ะหยิบงานให้ถูกจุดนะเว้น1ตุ่มตรงนี้ตุ่มกลางไม่ต้องไปแตะต้องมันค่ะใช้แต่ตุ่มริมซ้ายขวา2ข้างโซน1ดึงผ่านตุ่มที่5 x 1 x 2โซน1แล้วก็เอาไปเชื่อมตุ่มที่5ของฝั่งนู้น x ลงไปโซน1ดึงผ่านจบมุมด้วย x ทีนี้ก็ถักย้อนลงมาค่ะโซ่2แล้วก็ถักตุ่มปกติลงมาเว้น1หลักปักลงหลักถัดไป1 2 3แล้วก็4ดึงผ่าน1 2แล้วก็ถักจุดรวบเว้น1หลักปักลงหลักถัดไปปลดค้างไว้พันเข็มปักลงฝั่งนี้เลยโซ่2แล้วก็ถักออกมา1ตุ่มเอาตุ่มที่2ที่3ไปเชื่อมเว้น1หลักปักลงหลักถัดไปถัก F ออกมาพร้อมตุ่มโซ่2 F เว้น1หลักปักลงหลักถัดไปจะเอาไปเชื่อมนะคะจุดที่2ที่3แล้วก็ถักโซ่1มาฝั่งนี้เราก็เว้น1ตุ่มปักลงจุดนี้ค่ะจุดที่2โซ่1ถักเหมือนกันนะคะF เว้น1หลักปักลงหลักถัดไปจุดที่3โซน1แล้วก็เอาไปเชื่อม x ลงไปโซน1ที่เหลือก็ถัก F พร้อมตุ่มเป็น1หลักเสมอนะคะ1 2 3ดึงผ่าน1 2ถึงจุดรวบกลีบแล้วก็ถัก F ปลดค้างไว้พันเข็มลงฝั่งนี้1 2พอมาฝั่งนี้นะคะเราก็เริ่มถักลักษณะเดิม F พร้อมตุ่มเว้น1หลักปักลงหลักถัดไป1 2 F 2หลักเว้น1หลักปักลงหลักถัดไป F ครั้งที่1ไม่มีตุ่มนะคะ
โซ่2แล้วก็ F ครั้งที่2พอ F ครั้งที่2เราก็ถักโซ่12 5 6 7 8 9 10 11 12ปลดเข็มค่ะปักลงในช่องนี้ดึงผ่านโซ่1แล้วก็ถักตุ่มค่ะ x 1 x 2พอมาฝั่งนี้นะคะเราก็จะใช้จุดที่1กับที่2เชื่อมกันนะคะฉะนั้นเราก็ถักโซ่1แล้วก็เอาไปเชื่อมมาฝั่งนี้นะคะตุ่มแรกของฝั่งนี้ x โซ่1ดึงผ่านตุ่มที่2ค่ะ x 1 x 2แล้วก็เอาไปเชื่อมจุดที่2ดึงผ่านทีนี้ก็ถักตุ่มที่3ตุ่มที่4ตุ่มที่5แล้วก็วนมาปิด4ตุ่มที่เหลือเหมือนฝั่งนี้เลยนะคะ1 2โซ่3ทำตุ่มที่3 x 1 x 2โซ่3ทำตุ่มเป็นตุ่มที่4 x 1 x 2โซ่3ทำตุ่มแล้วก็จบด้วย x 1ครั้งลงไปทีนี้ก็ถักปิดมุมนี้นะคะโซ่2 f เว้น1หลักปักลงหลักถัดไป f พร้อมตุ่มโซ่2ถึงจุดรวบกลีบ f เว้น1หลักปักลงหลักถัดไปปลด2ครั้งพันเข็มลงมาฝั่งนี้เลยปลด2ดึงผ่านแล้วก็ถัก4ตุ่มที่เหลือโซ่2 f เว้น1หลักปักลงหลักถัดไป f พร้อมตุ่มครั้งที่1โซ่2 f เว้น1หลักปักลงหลักถัดไปโซ่3ตุ่มที่2 1 2 f เว้น1หลักปักลงหลักถัดไป1 2 3ตุ่มที่3โซ่2พันเข็ม f เว้น1หลักปักลงหลักถัดไปครั้งที่4ตุ่มด้วยโซ่3เหมือนเดิมทีนี้ก็จะจบงานด้วยโซ่2พันเข็มเว้น1หลักปักลงหลักถัดไปปลด2ค้างไว้แล้วก็นับ1 2 3ปักอยู่ในโซ่3ตรงนี้ก็จะเหลือโซ่2ดึงผ่านล็อก1ครั้งตัดเก็บหางไหมให้เรียบร้อยนี่ค่ะตัดเก็บหางไหมแล้ววางงานให้ดูชัดๆดอกตรงหัวไหล่ของเราก็จะได้1ดอกแล้วนะคะเราก็จะถักอีก1ดอกก็คือต่อจุดนี้จุดนี้จุดนี้นะคะทั้งหมด6จุดเหมือนกันกับดอกเมื่อกี้เลยค่ะลืมบอกเพื่อนๆถ้าใครไม่ต้องการเต็มดอกก็สามารถถักแต่ตรงดอกพอมาถึงช่วงโซ่12ก็ต่อกันได้เลยนะคะต่อไปดอกก็จะแคบลงมาแต่เราต้องการถักเต็มดอกไปเลยนะคะหมุนงานค่ะดอกต่อไปเราก็ถักเหมือนดอกเมื่อกี้เลยคือถักออกมา2มุมเต็มพอมุมที่3ถักถึงตุ่มที่4พอตุ่มที่4เราก็จะไปเชื่อมเราก็จะถักโซ่1แล้วก็เอาไปจับจุดตรงนี้ค่ะ x เข้าไปโซ่1ดึงผ่านแล้วก็ตุ่มที่5 x 1 x 2โซ่1 x โซ่1ดึงผ่านจบมุมที่3ด้วย x 1ตัวถักลงฝั่งนี้ก็โซ่2แล้วก็ f พร้อมตุ่มเว้น1หลักปักลงหลักถัดไปตุ่มด้วยโซ่3โซ่2แล้วก็ถักจุดรวบเว้น1หลักปักลงหลักถัดไปปลดค้างไว้แล้วก็พันเข็มข้ามมากลีบถัดไปเลยนะคะจุดรวบต่อไปเราก็จะถัก f พร้อมตุ่ม1หลักโซ่2ก่อนพันเข็มเว้น1หลักปักลงหลักถัดไป f โซ่3ทำตุ่ม
โซ่2แล้วก็เอาจุดที่2ที่3ไปเชื่อมเว้น1หลักปักลงหลักถัดไปจุดที่2โซ่1แล้วก็ไปเชื่อมอย่าลืมนะคะเว้น1ตุ่ม x ลงในหลักที่2โซ่1ถักเหมือนกันกับดอกเมื่อกี้ทุกประการไปจนจบเลยค่ะถึงมุมที่4โซ่1แล้วจุดนี้ไปเชื่อมค่ะเอาจุดที่1ที่2ไปเชื่อมตุ่มที่2โซ่1 x โซ่1เดินผ่านแล้วก็ถักตุ่มที่3 4 5ตุ่มที่4ตุ่มที่5 x 1 x 2 1 2 3ทำตุ่มจบมุมด้วย x 1ตัวลงไปลงฝั่งนี้เราก็ถักไอ้ตรงตัวโค้งแบบนี้นะคะโซ่2 f 1หลักก่อนพร้อมตุ่มโซ่2แล้วก็ถักจุดรวบนี่ค่ะแล้วก็ปิดงานด้วย f พร้อมตุ่ม4หลักครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4จบงานด้วยโซ่2พันเข็มเว้น1หลักปักลงหลักถัดไปปลด2ครั้งนับงาน1 2 3ตรงนี้ก็จะเหลือโซ่2เหมือนเดิมดึงผ่านล็อก1ครั้งตัดเก็บหางไหมให้เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูงานนะคะนี่นะคะเราก็ได้ถักตรงหัวไหล่2ดอกเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็จะมาถักฝั่งนี้คือเว้น1ดอก2ดอกเราจะติดดอกนี้นะคะเหมือนกันทุกอย่างก็คือถักออกมา2มุมเต็มเอามุมที่3แล้วก็มุมที่4ไปเชื่อมถักเหมือนกันค่ะพอดอกที่2ก็เหมือนกันถักออกมา2มุมเต็มเอามุมที่3ที่4มาเชื่อมถักฝั่งนี้ให้เสร็จเหมือนกันทั้ง2ข้างนะคะเดี๋ยวเรามาดูตอนข้างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเราก็ได้ถักช่วงหัวไหล่ซ้ายขวาข้างละ2ดอกเหมือนกันแล้วนะคะต่อไปให้เราพลิกงานค่ะมาอีกด้านหนึ่งหรือด้านหลังนั่นเองให้เราถักเหมือนกันนะคะก็คือถัก1ดอกขึ้นมาฝั่งนี้กับฝั่งนี้ตรงตำแหน่งกันเลยค่ะก็คือเว้น2ดอกตรงนี้นะคะโดยดอกที่2ของช่วงลายที่2ตรงนี้เราจะถักติดกันเชื่อมกับด้านหน้าด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะนี่ค่ะดอกแรกของชิ้นหลังเราก็เชื่อม2มุมเหมือนเดิมพอดอกที่2เราจะเอาไปเชื่อมกับชิ้นหน้านะคะก็คือเราจะเชื่อมทั้ง4มุมเลยเราถักมุมที่1ออกมาได้3ตุ่มเราจะเอาตุ่มที่4ไปเชื่อมกับจุดนี้นะคะเหมือนเดิมจุดที่4จุดที่5เชื่อมแล้วก็ตรงกลางก็เชื่อม2จุดนี้เว้นซ้ายขวานะคะ
พอมามุมที่2ก็เอาไปเชื่อมกับ2ติ่งนี้นะคะพอมามุมที่3ก็อย่าลืมเอามาเชื่อมกับด้านหน้านี่ค่ะจุดนี้กับจุดนี้แล้วก็จุดนี้กับจุดนี้2มุมพอมุมสุดท้ายมุมที่4ก็เชื่อมกับ2ติ่งนี้นะคะเชื่อมเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้ค่ะก็คือติดกันตรงนี้ก็จะเป็นวงแขนตรงนี้ก็จะเป็นช่วงคอนี่ค่ะนี่นะคะวางลงเราก็จะได้ลักษณะนี้ค่ะอันนี้คือรอบอกแล้วก็หัวไหล่ตรงนี้ก็วงแขนช่องคอทีนี้เราจะมาเก็บช่องคอให้มันแคบลงนะคะโดยเราจะใช้เป็นสีเขียวค่ะหรือเพื่อนๆจะใช้สีเดียวกันก็ได้นะคะเราจะเริ่มเก็บคอจากช่วงหัวไหล่ช่วงนี้เลยจิ้มเข้าไปตรงตุ่มที่3นะคะ1 2 3ตรงนี้ดึงไหมขึ้นมาใครกลัวหลุดก็มัดเป็นเงื่อนตายได้นะคะแต่เราจะถักลักษณะนี้ค่ะล็อก1ครั้งแล้วก็โซ่2ค่ะแล้วก็ให้ x ลงตุ่มถัดมานะคะของดอกถัดมาเลยไหมตรงนี้เราก็เก็บมาด้วยโซ่2แล้วก็ให้ x ตุ่มถัดมาโซ่2 x ลงตุ่มถัดมาโซ่2 x ลงทุกตุ่มเลยนะคะโซ่2ตรงนี้มันกว้างใช่ไหมคะเราก็รวบมาเลยไม่เป็นไรมันก็จะเริ่มแคบลงให้เราถักลงไปนะคะเรื่อยๆจนถึงช่วงมุมตรงนี้เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งตรงนี้ค่ะเราจะทำการรวบตรงนี้นะเราได้ถักจากหัวไหล่นะคะยาวลงมาจนถึงจุดมุมตรงช่วงนี้ค่ะเดี๋ยวให้ดูตรงช่วงตั้งฉากตรงนี้นะคะเราจะถักโซ่2ลงตุ่มนี้เสร็จแล้วเราจะข้ามโซ่2แล้วก็มาตุ่มนี้เลยคือเราจะเว้นตรงตุ่มนี้นะคะโซ่2 x ลงไปตุ่มนี้โซ่2แล้วก็ข้ามไอ้ตรงจุดนี้เลยนะคะจุดที่มันเป็นตั้งฉากนั่นนี่แล้วก็ให้มาปักตรงนี้เลยคอเราจะได้แคบลงนะคะโซ่2แล้วก็ถัก x ลงทุกตุ่มเหมือนเดิมนะคะโซ่2 x นี่ค่ะเดี๋ยวจะวางงานให้ดูตุ่มตรงนี้มันก็จะเป็นการดึงคอเข้ามาให้แคบนะคะถักไปเรื่อยๆพอถึงจุดตั้งฉากฝั่งนี้ก็เหมือนเดิมค่ะพอถึงโซ่2 x ลงตุ่มนี้แล้วก็โซ่2แล้วก็ข้ามไอ้ตุ่มนี้มาเลยนะก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะก็จะเหลือตุ่มซ้ายขวาถักไปเรื่อยๆพอมาถึงด้านหลังก็ถักเหมือนกัน x ตรงนี้แล้วก็ข้ามตุ่มนี้แล้วก็มา x ตรงนี้มันจะได้แคบลงนะคะถักมาจนถึงฝั่งนี้ก็ถักเหมือนกันอีกข้ามตุ่มนี้ค่ะถักยาวขึ้นมาเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งตรงจุดจบแถวนะคะถักยาวมาจนสุดแถวจบด้วยโซ่2แล้วก็ให้ x ลงกับช่องแรกที่เราขึ้นงานค่ะจบแถวที่1นะคะสำหรับเก็บริมคอแถวที่2ให้เราปักไปในช่องแรกแล้วก็ดึงเข็มผ่านเราจะขึ้นงานในช่องแรกนะคะโซ่3แทน f แล้วก็พันเข็มค่ะปักลงไปปลดค้างไว้พันเข็มปักลงไปในช่องถัดไปปลด2แล้วก็รวบมันจะได้ A เหมือนตัวค่อมนะคะเสร็จแล้วก็ให้ F ลงไป1ครั้งต่อไป F ลงไปปลดค้างไว้พันเข็ม F ลงไปปลดแล้วก็รวบ
จะได้ลักษณะนี้นะคะ เหมือน A แล้วก็ F แล้วก็ A สลับกันค่ะ อีก1ครั้งนะคะ F เสร็จแล้วก็ให้พันเข็มถัก F แต่ปลด1ครั้ง แล้วก็ค่อมมาช่องถัดไปปลด A แล้วนะคะ ทีนี้ก็ถัก F ปกติ แล้วก็มาถัก A ปลดค้างไว้พันเข็มปลดแล้วก็รวบ เสร็จแล้วก็ถัก F ลงไปในนี้1ครั้ง พอ F เสร็จก็สลับ พอ F เสร็จก็สลับถัก A พันเข็มปลดแล้วก็พันเข็มข้ามไปช่องถัดไปปลดแบบนี้นะคะ ถักสลับกัน F A ตัว A นี่ค่อมระหว่างช่องจะไปช่องถัดไปนะคะ เห็นไหมคะเนี่ยพอได้ A เสร็จก็ F ไม่งงนะคะ ค่อยๆดู F แล้วก็ A รวบเสร็จแล้วก็ F ลงช่องเดิม จะไปช่องถัดไปก็ถัก A ปลดค้างไว้พันเข็มข้ามมาช่องถัดไปปลดรวบ F A F A แบบนี้นะคะ ให้ถักยาวไปจนสุดแถวเลยนะคะ ตรงนี้ก็เหมือนกันถักเหมือนกันหมดเลยนะคะ แถวที่2นี้เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งตรงจุดจบแถวค่ะ ถักมาจนสุดแถว หลังจากที่เราได้ทีเราก็จบด้วย A นะคะ F ปลด2ครั้งไว้เสร็จแล้วก็มา C ดึงผ่านกับโซ่3ที่เราขึ้นงาน จบแถวที่2ถ้าเพื่อนๆต้องการริมคอประมาณนี้ก็สามารถตัดเก็บหางไหมได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะเพิ่มไปอีก1แถวเราจะถักทำตุ่มค่ะ เราจะขึ้นงานแถวที่3ด้วยโซ่1ให้ X ลงไป แล้วก็ถักโซ่3เราจะแทงผ่าน2เส้นนะคะ แล้วก็ดึงผ่านจะทำตุ่มเล็กๆแบบนี้ แล้วก็ให้ X ลงช่องถัดไปครั้งที่1 2 3 4พอครั้งที่4เราจะถักโซ่3แทงผ่าน2เส้นดึงผ่านเราจะถักตุ่มในทุกๆ x ของหลักที่4นะคะ1 2 3 4พอครั้งที่4ก็ทำตุ่มด้วยโซ่3แทงดึงผ่านระยะช่วงตุ่มเนี่ยเราสามารถปรับได้นะคะใครต้องการห่างกว่านี้ก็เป็นทำตุ่มทุกๆหลักที่5ที่6ก็ได้นะคะหรือถี่กว่านี้ก็สามารถทำได้ให้เราถักแบบนี้วนรอบคอเสร็จแล้วก็มาตัดเก็บหางไหมให้เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเรามาอัปเดตอีกครั้งตอนเราถักรอบคอเสร็จแล้วนะคะนี่นะคะรอบคอของเราก็ถักเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะได้ตุ่มเล็กๆรอบคอน่ารักนะคะคอของเราก็จะแคบเข้ามาส่วนวงแขนถ้าใครอยากจะถักต่อก็สามารถถักต่อได้เลยนะคะลายเดียวกันวางลายลักษณะนี้นะคะแขนตรงไปแต่ถ้าใครต้องการถักริมแขนเป็นลักษณะเหมือนริมคอเราก็ถักเหมือนเดิมเลยนะคะก็คือโซ่2 x ลงในทุกตุ่มเลยนะคะพอถึงช่วงตรงช่วงนี้นะคะก็ให้ถักเหมือนกันกับลักษณะนี้ก็คือเว้นตุ่มนี้ค่ะพอ x ลงตุ่มนี้โซ่2ปุ๊บก็ x ลงตรงนี้เลยงานเรามันจะได้โค้งลักษณะนี้นะคะตุ่มตรงนี้ก็จะเหมือนกับตรงนี้นั่นเองคือช่วงตั้งฉากนั่นเองสำหรับดอกนี้นะคะนี่พอมาด้านนี้ก็เหมือนกันเราก็โซ่2 x ลงตุ่มนี้ก็โซ่2แล้วก็มา x ลงตรงนี้เลยงานเรามันก็จะรวบนะคะตุ่มนี้ก็จะไม่โดนถักตุ่มนี้นะคะเหมือนกันฝั่งนี้ก็เช่นกันค่ะรวบงานเราจะได้เป็นวงแขนโค้งนะคะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์ทักทาย YouTube ก็จะได้ดันช่องสาวน้ำมนต์ให้คนเห็นเยอะๆนะคะอย่าลืมให้เพื่อนๆไปถักริมแขนเหมือนกับคอถ้าชอบถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องถักหรือใครต้องการถักเป็นลายเดียวกันกับเสื้อก็ถักแล้วก็วางงานถักไปนะคะ
เป็นแขนสั้นแขนยาวหรือจะถักแค่ลายตาข่ายบานๆพิ้วๆก็สวยค่ะให้ดีไซน์แขนของตัวเองได้เลยนะคะแต่เดี๋ยวสาวน้ำมนต์จะไปถักลายเดียวกันกับริมคอเสื้อนะคะเป็นแขนกุดไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปคลิปนี้สวัสดีค่ะ